หน่งชาชาชาร้องไห้แบบไม่มีน้ำตาเมื่อสูญเสียคนรักคนนี้การสูญเสียเป็นเรื่องที่ยากจะทำใจจริงๆค่ะโดยล่าสุดหน่งชาชาชาได้เคลื่อนไหวกลางดึกโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัวเผยภาพจอดำพร้อมแคปชั่นระบุว่าหลับให้สบายนะครับพี่ตู่พี่ที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมาตั้งแต่เปิดร้านบะหมี่หน่งชาชาชาที่นครนายกขยันทั้งผัวทั้งเมียไม่เคยได้ยินคำว่าเหนื่อยจากปากของสองผัวเมียนี้เลยทำทุกอย่างในร้านในบ้านไม่เคยบ่นใช้อะไรก็จะทำให้ทุกอย่างจริงๆขอให้เอ่ยปากช่วยคิดช่วยทำทุกอย่างบางทีเราเห็นเราก็ทำอาสามาพี่ผมทำให้เสียดายมากๆคิดถึงมากที่สุดเสียใจมากๆร้องไห้แบบไม่มีน้ำตาเมื่อรู้ว่าพี่ติ๋วไม่ได้อยู่กับผมและครอบครัวของผมแล้วพี่โบโทรมาบอกว่าพี่ไปแล้วผมเสียใจที่สุดรักพี่ตู่พี่แพงมากๆนะครับหลับให้สบายครับพี่ตู่ฮีโร่ในดวงใจของครอบครัวผมท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับรวมอาลัยจำนวนมากทางทีมงานขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนะคะ